สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ Home Chess Academy บ้านหมากรุกครูพงศ์นะครับผมกลับมาพบกับหมากรุกสากลกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ครูพงศ์นะครับไปบวชมา1 เดือนนะครับในช่วงของเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับผมเมื่อกลับมาที่กทมนะครับเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับผมก็มีโรคระบาดนะครับได้แพร่เข้ามานะครับช่วงนี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับลูกศิษย์ของครูพงศ์ทุกคนนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับผมถ้าไม่ได้ออกไปไหนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอจาก YouTube Home Chess Academy จากครูพงศ์นะครับผมซึ่งเป็นสถาบันนะครับที่ครูพงศ์ได้ตั้งขึ้นนะครับเมื่อปี62นะครับชื่อว่า Home Chess Academy ซึ่งบังเอิญมากๆเลยนะครับผมแนวคิดตอนนั้นที่ตั้งชื่อนี้นะครับเพราะคิดว่าตนเองเป็นผู้ที่เดินสายสอนหมากรุกตามบ้านลูกศิษย์บ้านก็คือโฮมนะครับก็เลยนำชื่อนี้มาตั้งไม่คิดว่าคำว่า Home Chess Academy นะครับจะได้มาใช้ในช่วงวิกฤตนี้นะครับคือสอนและเรียนกันอยู่ที่บ้านเลยนะครับผมดังนั้น EP ที่1นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาให้ความรู้นะครับพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบในกีฬาหมากรุกสากลทุกท่านนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาขอแนะนำตนเองสักเล็กน้อยนะครับผมชื่อครูพงศ์นะครับฉายาวงการหมากรุกคือกะพงฟ้านะครับผมเคยประสบความสำเร็จนะครับผมเป็นนักกีฬาเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับและได้ที่3ของประเทศไทยติดทีมชาติไทยไปซีเกมอินโดนีเซียนะครับผมแล้วก็ได้ทุนนักกีฬาทีมชาติหมากรุกสากลนะครับสำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ1นะครับผมดังนั้น EP ที่1นี้นะครับก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการเปิดหมากในทางหมากรุกฝรั่งนะครับหรือหมากรุกสากลก็จะพูดว่า opening นั่นเองซึ่งการเปิดหมากครูพงศ์ก็จะนำความรู้ที่ตนเองเล่นมาถ่ายทอดให้กับพี่ๆน้องๆนะครับได้มาศึกษากันเรียกว่าถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงเลยนะครับไม่ได้เตรียมหนังสืออะไรมาเปิดเลยนะครับครูพงศ์นะครับเป็นผู้ที่มีความชื่นชอบในการเปิดหมากตัวแรกนะครับคือพรหน้าคิงขึ้นมา E4 ทำไมครูพงศ์ถึงพูดว่า E4 ท่านลองดูที่ผมเขียนไว้ตัว E ใช่ไหมครับเดินขึ้นมาเห็นแนวนอนไหมครับ4ตานี้จึงเรียกว่า E4 ซึ่งพรหรือเบี้ยจะไม่มีสัญลักษณ์นะครับจะเรียกตามชื่อที่ยืนอยู่บนกระดานนะครับผมจึงเรียกว่าตานี้ว่า E4 นะครับ E4 ตัวพิมพ์เล็กนะครับเวลาเราจดเมื่อเรารักที่จะเดินพรหน้าคิงนะครับนี่คือคิงคือพระราชานะครับถ้ารักที่จะเล่นพรหน้าคิงท่านจะต้องพบคู่ต่อสู้ที่เล่นหมากสีดำมาสู้กับเราอย่างน้อย5รูปแบบ5รูปแบบนั้นมีอะไรบ้างมาดูแบบแรกเลยรูปชน E5 รูปพร C5 เรียกว่า Sicilian Defense รูปทิ่มพรไปอย่างนี้ Scandinavian ขึ้นพรแค่ทีเดียว French Defense ขึ้นพรตัวนี้ Caro-Kann Defenseจะเห็นว่ามีอย่างน้อย5รูปแบบที่เราจะต้องพบแต่น้องๆพี่ๆน้องๆไม่ต้องตกใจเพราะคู่ต่อสู้เลือกมาเล่นกับเราได้เพียงแค่รูปแบบเดียวนะครับเช่นถ้าเขารักที่จะเล่นพรชนเราก็จะเจอแค่รูปนี้นะครับถ้าคู่ต่อสู้ชอบซิซิเลียนเราก็จะเจอซิซิเลียนไม่ใช่ว่าเขาจะเอา5แบบมาสู้เราในเกมเดียวเลยไม่ใช่นะครับผม
ในหมากรุกสากลเมื่อหมากขาวเดินยังไม่มีชื่อเรียกแค่ว่าพรหน้าคิงพรเมื่อคู่ต่อสู้เดินพรตัวนี้ก็เรียกว่าคิงพรชนกันยังไม่มีชื่อเรียกเราก็จะศึกษาเวลาคู่ต่อสู้เดินพรชนนะครับเป็น EP ที่1ในวันนี้นะครับผมเรามาดูว่าการที่คู่ต่อสู้เดินพรชนแบบนี้นะครับชนกันแบบนี้ตำรวจไม่จับนะครับผมเป็นการชนพรนะครับไม่ใช่รถชนกันนะครับการชนของพร E4 กับ E5 มีความเป็นมาหลายร้อยปีตั้งแต่ยุคแรกๆของการเล่นหมากรุกสากลนะครับผมซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากทางยุโรปนะครับแพร่หลายมากทางยุโรปนะครับจึงเป็นที่นิยมในประเทศแถบฝรั่งนะครับผมต่อมานะครับเมื่อชนกันอย่างนี้แล้วเราเป็นหมากขาวเราจะเดินอะไรเรามาดูในมุมมองของหมากขาวกันก่อนนะครับเพื่อที่จะน้องๆนะครับที่อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนจะได้ศึกษาหมากรุกสากลกับครูพงษ์นะครับผมส่วนพี่ๆที่ลืมหมากรุกสากลไปแล้วก็จะได้มาทบทวนและมาศึกษานะครับผมส่วนลูกศิษย์ของครูพงษ์ที่เคยสอนตามบ้านหลายร้อยคนนะครับถ้าว่างนะครับเข้าสู่ YouTube Home Chess Academy ตั้งใจดูคลิปนี้เป็นการทบทวนความรู้ไปในตัวนะครับผมตัวที่ควรเดินนะครับควรเดินไนท์ตัวนี้ขึ้นมา F3 นะครับภาษาไทยก็จะเรียกว่าพัฒนาม้าขึ้นมาไนท์ก็คือม้านะครับพัฒนาขึ้นมาใกล้4ตาเซนเตอร์4ตากลางกระดานเพราะ4ตาเซนเตอร์นี้เรียกว่าจุดยุทธศาสตร์แห่งการสู้รบจุดยุทธศาสตร์หมายความว่าคล้ายๆจังหวัดกรุงเทพมหานครเป็นทำเลที่มีงานมีการทำมีอาหารการกินห้างสรรพสินค้าการศึกษาเยอะที่สุดถ้าเดินตัวหมากมาอยู่ข้างก็เหมือนอยู่ชายแดนอยู่จังหวัดรอบนอกการศึกษาก็จะน้อยลำบากการเดินทางลำบากนะครับผมเปรียบเทียบให้ฟังแบบนี้จะได้เข้าใจง่ายนะครับดังนั้นเซนเตอร์จึงเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ตัวหมากทุกตัวไม่ว่าจะเป็นไนท์บิชอปนะครับไนท์บิชอปพรที่เป็นหมากนายเล็กนะครับหมากนายเล็กก็คือไนท์กับบิชอปที่เรียกว่าหมากนายเล็กเพราะว่าเหลือบิชอปแค่ตัวเดียวไล่เช็คเมทคู่ต่อสู้ไม่ได้ทำได้เพียงแค่สเตลเมทนะครับเหลือไนท์ตัวเดียวก็เช็คเมทไม่ได้จึงเรียกว่าหมากนายเล็กนะครับผมก็คือ minor piece นะครับภาษาอังกฤษถ้าเป็นเหลือรูกตัวเดียวไล่เช็คเมทได้เหลือควีนไล่เช็คเมทได้เรียกว่า major piece ก็คล้ายๆโรงหนังเมเจอร์ซึ่งเป็นโรงหนังใหญ่ๆขนาดใหญ่ถ้าเป็นจอทีวีก็ minor จอคอมจอเล็กๆนะครับผมเปรียบเทียบให้ฟังจะได้เข้าใจง่ายนะครับข้อแนะนำในหมากรุกสากลมีกติกาพิเศษคือการนำคิงเข้าไปเก็บยังปราสาทที่ปลอดภัยซึ่งใช้คำว่า castle ที่แปลว่าปราสาทหรือบ้านที่มีฐานทัพป้องกันอย่างเหนียวแน่นนะครับผมในหมากรุกสากลมีกติกาพิเศษให้ทั้งสองฝ่ายทำการนำคิงเข้าไปเก็บยังปราสาทได้ไม่ว่าจะเป็นด้านควีนไซด์คือมีควีนตั้งอยู่เรียกว่าควีนไซด์ด้านคิงไซด์คือด้านขวามือของหมากขาวนะครับหรือหมากสีน้ำตาลนะครับผมสามารถเลือกได้เพียงครั้งเดียวจะเข้าป้อมนะครับและไม่ได้บังคับว่าควรที่จะเข้าป้อมหรือไม่ขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับผมแต่การเข้าป้อมครูพงษ์บอกไว้เลยว่าคือการเดินลัด3 ครั้งอยู่ในการเดินครั้งเดียวจึงเป็นการเดินที่ดีนะครับท่านเคย
พิมพ์เป็นพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ไหมครับที่คอนโทรลแล้วก็กดอะไรสักอย่างแล้วก็พาเข้าสู่ทางลัดเลยนะครับก็คล้ายๆเป็นลัดนะครับในกติกาของการเข้าป้อมก็เหมือนกันถ้าให้เข้าป้อมได้แสดงว่าเป็นการเดินประมาณ3ตาแต่มาอยู่ในครั้งเดียวทำได้เพียงครั้งเดียวนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับการเข้าป้อมนะครับหยิบคิงไปด้านข้าง2 ก้าวแล้วยกรุกข้ามเป็นการเดิน1ครั้งนะครับโดยกฎของการเข้าป้อมนะครับคิงจะต้องไม่เคยเดินมาก่อนคิงจะต้องไม่เคยถูกเช็คนะครับต้องไม่อยู่ระหว่างถูกเช็ครูกที่อยู่ข้างคิงต้องไม่เคยเดินมาก่อนจึงจะเข้าป้อมได้ระหว่างคิงกับรูกจะต้องไม่มีตัวขวางทั้งหมากตัวเองอย่างเช่นไนท์อยู่อย่างนี้ขวางไว้เข้าไม่ได้นะครับหรือคู่ต่อสู้มีรูกอยู่อย่างนี้ขวางเส้นนี้เข้าไม่ได้นะครับผมการเข้าป้อมทำได้2ด้านถ้าเป็นด้านยาวเรียกว่าด้านควีนไซด์จำไว้นะครับหยิบคิง2 ก้าวยกรุกข้ามเป็นการเดิน1ครั้งนะครับบางคนจำผิดไปหยิบคิง3 ก้าวแล้วยกรุกข้ามถือว่า illegal move ภาษาไทยแปลว่าคุณทำผิดกติกาถูกปรับ1ครั้งนะครับ illegal move 1 illegal 2เท่ากับแพ้ในเกมนั้นนะครับต้องยึดกติกาด้วยนะครับผมถ้าเข้าด้านคิง2 ก้าวเหมือนเดิมยกรุกข้ามเห็นไหมครับว่าเป็นการเดิน1ครั้งแต่ถ้ามาดูนะครับว่าสมมุติควีนอยู่ตรงนี้มาดูว่ากว่าจะเป็นในรูปแบบนี้ต้องเดินทั้งหมดกี่ครั้งถ้าให้เดินทีละตา1 2 3 4 5เป็นการเดิน5ครั้งกว่าจะเข้ารูปนี้นั่นหมายความว่าผู้เล่นหรือน้องๆคนไหนที่ได้เข้าป้อมก็เท่ากับว่าเราได้ใช้สิทธิ์กติกาพิเศษนะครับก็จะได้เดินลัดเลยแต่ถ้าถูกคู่ต่อสู้บังคับทำให้เราไม่ได้เข้าป้อมน้องๆก็จะเสียเปรียบคู่ต่อสู้5ทีเดินหรือ5จังหวะการเดินนะครับผมก็จะเสียเปรียบคู่ต่อสู้ได้ยกตัวอย่างง่ายๆเราวิ่งแข่งกับคู่ต่อสู้ออกสตาร์ทในจุดเดียวกันแต่เราเกิดออกสตาร์ทช้าคู่ต่อสู้วิ่งออกไปเขาก็จะนำหน้าเรานะครับผมเขาก็จะเร็วกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเข้าเส้นชัยก่อนเรานะครับดังนั้นอย่าลืมเรื่องการเข้าป้อมนำไปใช้ด้วยนะครับมาเข้าสู่เรื่อง Opening ของเราต่อนะครับผมนะครับนี่คือสไตล์การสอนของครูพงษ์นะครับนอกจากจะสอนแล้วยังสอดแทรกเรื่องกติกามารยาทให้ด้วยนะครับผมพอหน้าคิงขึ้นมาคู่ต่อสู้ชนข้อแนะนำนะครับการเข้าป้อมที่ง่ายคือด้านคิงเพราะฉะนั้นเราต้องมาพัฒนาไนท์กับบิชอปด้านคิงก่อนส่วนด้านควีนมีตั้ง3ตัวเก็บไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับใจเย็นๆท่านผู้ชมสังเกตบิชอปยืนอยู่กับที่ยังมีรัศมีการยิงมาถึงเส้นนี้เลยดังนั้นบิชอปเก็บไว้ทีหลังแต่ไนท์ถ้าอยู่กับที่ประโยชน์มีแค่นี้3ตาดังนั้นนำตัวอ่อนแอขึ้นมาก่อนนะครับพัฒนาไนท์ขึ้นมาในหมากรุกสากลก็เรียกว่า development นะครับ control center initiative แปลว่าชิงความเป็นมือนำจับกินคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้จะต้องช่วยเหลือพรตัวนี้เพราะถูกไนท์จับกินนะครับผม
ต่อมานะครับดีที่สุดของการช่วยเหลือพรตัวนี้ในหมากรุกสากลนะครับมีหลายทางเลือกที่จะช่วยพรตัวนี้พรขึ้นควีนขึ้นบิชอปขึ้นพรขึ้นไนท์ขึ้นแต่ก็จะมีทางเลือก1หรือ2ทางเลือกให้เราเลือกตัวที่ดีที่สุดเดินแล้วต้องไม่เสียทีเดินแล้วต้องเกิดประโยชน์เดินแล้วต้องไม่ทับตำแหน่งกันนะครับจะเห็นว่าถ้าเดินพรตัวนี้ไนท์ก็ขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นนอกจากไนท์ขึ้นไม่ได้ยังเปิดรูมาหาคิงตัวเองมีสิทธิ์ตายคาที่เลยนะครับมีสิทธิ์แพ้ได้นะครับผมถ้าเดินพรตัวนี้บิชอปก็ติดนะครับเดินควีนนำหมากนายใหญ่คือควีนออกไปก่อนนอกจากควีนนะครับจะบังบิชอปตัวเองแล้วเดี๋ยวอาจจะโดนหมากตัวเล็กๆของคู่ต่อสู้มาไล่แล้วควีนก็จะหนีอย่างเดียวเลยเสียเทมโปเสียจังหวะนะครับการเสียทีเดินถือว่าสำคัญมากนะครับผมก็อย่างที่ครูพงษ์พูดถึงการวิ่งให้ฟังเมื่อกี้เปรียบเทียบให้ฟังถ้าออกสตาร์ทช้าเดินอยู่กับที่ไม่ได้พัฒนาอะไรหมากเราก็เสียเปรียบคู่ต่อสู้ในขณะที่ของเขาได้พัฒนาตัวหมากเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นดีที่สุดให้พัฒนาไนท์นะครับขึ้นไปผูกนอกจากจะขึ้นไนท์พัฒนาแล้วนะครับคอนโทรลเซ็นเตอร์ยังผูกพรด้วยต่อมาครูพงษ์จะแนะนำรูปแรกเลยมีชื่อว่าอิตาเลียนเกมนะครับนั่นก็คือบิชอปเดินมาตานี้เพียงเท่านี้เราก็จะเรียกโอเพนนิ่งนี้ว่าอิตาเลียนเกมทั้งหมากขาวหมากดำเรียกเป็นชื่อเดียวกันว่าเป็นศึกอิตาเลียนเกมนะครับซึ่งจะต่างจากไทยเชสหรือหมากรุกไทยนะครับหมากรุกไทยจะมีม้าโยงขวาสู้กับม้าเทียมนะครับขึ้นคนละรูปสู้กันเนื่องจากว่าตัวหมากเดินขาสั้นเดินระยะใกล้นะครับจึงสร้างรูปหมากเป็น2รูปได้แต่หมากรุกสากลตัวหมากเดินค่อนข้างไกลระยะไกลนะครับขายาวดังนั้นจึงเรียกชื่อรวมกันเลยนะครับต่อมาขอแนะนำนะครับเมื่อหมากขาวพัฒนาบิชอปตัวนี้ขึ้นมาให้เราพัฒนาบิชอปหมากดำออกไปเหตุผลของทั้งคู่เพื่อที่จะนำคิงเข้าป้อมด้านคิงไซด์ให้ได้อย่างรวดเร็วนะครับต่อมาหมากขาวเข้าป้อมครับไนท์ขึ้นครับโจมตีพรตัวนี้นะครับดีที่สุดมีไนท์ขึ้นมากับพรผูกเอาเป็นพรผูกนะครับเพื่อให้บิชอปได้ออกนะครับได้2แบบฝั่งนี้ก็ตรงนี้นะครับให้มองก่อนว่าคู่ต่อสู้เดินพรตัวนี้นอกจากจะมองพรที่ D3 แล้วให้มองบิชอปตัวหลังด้วยจะออกมานะครับมองบิชอปตัวหลังจะออกมาเพราะฉะนั้นอาจจะเดินพรตัวนี้ป้องกันไว้ไม่ให้บิชอปนะครับมายืนตานี้ถ้าหากว่ามายืนเราก็จะกินถ้าไม่ยอมเดินไปปล่อยให้คู่ต่อสู้เดินบิชอปมาอย่างนี้เราอาจจะถูกคู่ต่อสู้เดินไนท์ขึ้นมาแล้วก็โยนเข้ามาแล้วก็กินไนท์เราในขณะที่ไนท์ของเรากินแลกคู่ต่อสู้ก็ไม่ดีถูกบิชอปมากินควีนนะครับซึ่งในหมากรุกสากลมีเรื่องฆ่าหมากแต่ละตัวเข้ามาเกี่ยวข้องว่าตัวไหนมีคะแนนเท่าไหร่จะได้กินแลกกันได้อย่างคุ้มค่านะครับผมคิงมีค่า Infinity สำคัญมากที่สุดประมาณค่าไม่ได้สำคัญมากเทียบเท่ากับหัวใจคนเราหยุดเต้นหัวใจหยุดเต้นคือตายคิงถูกกินถูกเช็คเมทคือแพ้นะครับต่อมาเป็นองครักษ์ที่เป็นทหารควีนนะครับ9คะแนนเลขคี่หมดเลยนะครับควีน9รูค5บิชอป3ไนท์3 2ตัวนี้เท่ากันนะครับพร1คะแนนแต่พรมีตั้ง8ตัวคะแนนก็ไม่เท่ากันพรอยู่2ตาเซนเตอร์นะครับพรหน้าควีนพรหน้าคิงมีค่า1คะแนนเต็มหน้าบิชอปมีค่า 0.8 นะครับหน้าไนท์มีค่า 0.7 หน้ารูคนะครับพรริมมีค่า 0.6
นะครับคะแนนก็จะต่างกันดังนั้นเซนเตอร์ก็จะเป็นจุดยุทธศาสตร์จุดสำคัญของการเล่นกีฬาหมากรุกสากลหรือเชสนะครับเมื่อกี้เราทราบไปแล้วว่าคู่ต่อสู้เปิดพรตัวนี้เพื่อเตรียมนำบิชอปออกเราก็อาจจะเดินพรเดินไปแล้วถามว่าถอยหลังกลับได้ไหมถอยหลังไม่ได้ฉะนั้นการจะเดินพรต้องคิดให้ดีๆเพราะพรเดินไปแล้วถ้าไม่ได้อะไรขึ้นมาเรียกว่าเสียทีเดินนะครับเรียกว่าไม่ได้พัฒนาหมากตัวใหญ่ขึ้นไปใช้งานดังนั้นจังหวะนี้การเดินพรก็ใช้ได้นะครับเหมาะสมที่จะเดินนะครับขออนุญาตดื่มน้ำจิบน้ำนิดหนึ่งนะครับการเรียนหมากรุกสากลกับครูพงษ์นะครับไปด้วยกันสบายๆนะครับผมถือว่าครูพงษ์มาแนะนำแบ่งปันความรู้นะครับไม่เชิงมาสอนนะครับผมเรียนให้สนุกให้มีความสุขนะครับเมื่อหมากดำเดินพรตัวนี้นะครับเราก็มี2แบบนะครับจะขึ้นเป็นโฟร์ไนท์คือไนท์ขึ้นมารูปทรง4ตัวม้าทั้ง4ตัวยืนอยู่คล้ายกันเรียกว่าโฟร์ไนท์แต่ถ้าเป็นรูปอิตาเลียนเกมนะครับเราจะเดินพรตัวนี้พรตัวนี้มีจุดประสงค์ป้องกันไม่ให้ไนท์คู่ต่อสู้ลงไปนะครับและไนท์ตัวนี้ก็ขึ้นมาตานี้ไม่ได้ก็จะมาตานี้แทนลักษณะคล้ายๆม้าโยงขวาในหมากรุกไทยนะครับเรียกว่าม้าโยงหมายถึงว่าไนท์2ตัวนี้ผูกกันนะครับเราก็จะเดินพรตัวนี้นะครับขึ้นมาแล้วคู่ต่อสู้รีบนำคิงเข้านะครับแคสเซิลนะครับเข้าป้อมเราก็อาจจะพัฒนาไนท์นะครับขึ้นมาตรงนี้คู่ต่อสู้เดินพรตัวนี้เปิดทางให้บิชอปนะครับให้เราดูทุกครั้งเมื่อคู่ต่อสู้เดินตัวไหนมองตัวที่เขาเดินและมองตัวหลังเพื่อความรอบคอบนะครับแล้วก็ให้รู้ว่าคู่ต่อสู้อาจจะเดินมาตานี้นะครับเราก็ป้องกันไว้เป็นการเปิดทางให้คิงได้ขึ้นด้วยนะครับเรียกว่าเปิดรูหายใจให้กับคิงนะครับเมื่อหมักฝ่ายขาวเดินพรตัวนี้นะครับเราก็อาจจะเปิดพรตัวนี้เพื่อให้บิชอปได้ถอยหลังกลับได้นะครับคู่ต่อสู้ก็อาจจะเดินพรมา2ก้าวไล่เราก็ถอยนะครับคู่ต่อสู้อาจจะปูพรคู่ริมนะครับเข้ามาเราก็อาจจะเดินบิชอปนะครับขึ้นไปแลกนะครับขึ้นไปแลกกับบิชอปคู่ต่อสู้นะครับการขึ้นหมากก็จะคู่ขี้สูสีนะครับผมก็จะออกมาประมาณนี้แล้วก็มีการนำรูกนะครับรูกตัวนี้ไม่ได้ยืนอยู่ตานี้ตลอดเพราะว่าติดพรตัวเองนะครับนำมาใช้ที่ไฟล์ e นะครับไฟล์แปลว่าแนวตั้งนะครับแนวตั้ง e นะครับนำมาใช้งานแล้วเป็นไปได้ตอนหลังก็จะถอยไนท์นะครับอาจจะขึ้นมาตานี้หรือจะขึ้นมาที่ G3 แบบนี้นะครับเพื่อเปิดทางให้บิชอปได้ออกนะครับนี่ก็จะเป็นทรงหมากของการเปิด Opening นะครับผมนี่คือรูปหมากอิตาเลียนเกมนะครับอิตาเลียนเกมเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเกียโคเปียโนนะครับมี2ชื่อนะครับผมถ้าครูพงษ์จำไม่ผิดนะครับแต่ถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องไปจำชื่อขนาดนั้นไหมออกข้อสอบหรือไม่จำเป็นครับเพียงแค่ให้เราเข้าใจว่าหลักของการ Opening ในกีฬาหมากรุกสากลนะครับข้อ1 Control Center ด้วยพรข้อ2 Develop ตัวหมาก Knight Bishop ด้าน King ขึ้นมา Develop King เข้าป้อมให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ Develop Knight Bishop ด้าน Queen นะครับขึ้นมานำรูกมาใช้งานขึ้น Queen ให้เรียบร้อยเราก็จะ Opening คือเตรียมพร้อมพัฒนาตัวหมากให้พร้อมในช่วงของการเริ่มต้นในตาที่1ถึงตาที่10
นะครับให้ตัวหมากของเราพร้อมที่จะรบหมากรุกก็คือมาจากสงครามนะครับผมเตรียมกำลังให้พร้อมจัดกระบวนทัพให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหมากทุกตัวต้องยืนอยู่ถูกที่ถูกตำแหน่งวางตำแหน่งหมากให้ดีๆแล้วเราจะเดินตัวหมากได้ดีนะครับผมวางตัวหมากว่าตัวไหนต้องอยู่ตรงไหนจึงจะทำหน้าที่ได้เกิดประโยชน์นะครับเราจะมาทบทวนอิตาเลียนเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็น EP ที่1นะครับเราก็จะได้เรียนรู้เรื่องรูปหมากอิตาเลียนเกมนะครับส่วน EP ที่2ในวันต่อๆไปเราก็จะมาศึกษาเพิ่มกันต่อนะครับ EP ที่3 EP ที่4ไปเรื่อยๆนะครับนี่ถ้าครูพงษ์ไลฟ์ใน Facebook ครูพงษ์ก็จะพูดว่ากดไลค์รัวๆให้หน่อยครับกดหัวใจส่งเข้ามาครับผมดังนั้นท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับกดไลค์ให้ครูพงษ์ด้วยครับผมหรือถ้าหากว่าสนุกกับการเรียนหมากรุกสากลที่ครูพงษ์แนะนำนี้นะครับพิมพ์หมายเลข1เข้ามาครับผมพิมพ์รัวๆเลยนะครับผมพิมพ์1เข้ามาครับโอเคมาทบทวนกันต่อนะครับผมเราจะทำเป็น EP ซึ่งจะ EP 1ก็จะไม่ให้ยาวมากนะครับเดี๋ยวเราดูกันไม่จบเดี๋ยวจะเรียนไปเดี๋ยวหลับไปก่อนนะครับผมนะครับมาดูหน้าคิงขึ้นมาคู่ต่อสู้ชนไหนขึ้นมาครับไหนขึ้นไปผูกนะครับเรียกว่าผูกภาษาหมากรุกไทยเรียกว่าผูกคือคุ้มครองนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า defending นะครับบิชอปมาครับตรงนี้มีข้อแนะนำนะครับน้องๆมือใหม่น้องๆเยาวชนให้เดินบิชอปออกไปนะครับข้อแนะนำจากครูพงษ์นะครับให้พัฒนาบิชอปออกไปก่อนอย่าไปเดินอย่างนี้ถ้าเดินอย่างนี้น้องจะถูกคู่ต่อสู้เดินไนท์มาโจมตีพรตัวนี้นะครับแล้วถ้าเกิดน้องไม่ได้ศึกษามาแก้ไม่เป็นนะครับอาจจะไปเดินไล่น้องก็จะถูกไนท์เขามากินโจมตีควีนโจมตีรุกแพ้เลยนะครับผมเสียเปรียบถึงแพ้เลยถ้าคู่ต่อสู้ถ้าเราไล่คู่ต่อสู้นำบิชอปมากินคู่ต่อสู้จะไม่ดีนะครับเพราะจะถูกเราขึ้นคิงแล้วไนท์ก็ต้องหนีเมื่อหนีบิชอปเสียนะครับตรงนี้ต้องกินให้ถูกถ้าเราไม่เดินพรไล่แต่ไปเดินควีนดีเฟนส์ควีนซึ่งมี9คะแนนก็จะถูกคู่ต่อสู้กินนะครับถูกคู่ต่อสู้กินเช็คคิงต้องหลบเมื่อคิงหลบก็คิงก็ไม่ได้เข้าป้อมนะครับเท่ากับว่าขาดสิทธิ์การเข้าป้อมแล้วนะครับเพราะว่าคิงเคยเดินไปถ้าไปนำควีนไปกินแลกกับไนท์กับบิชอปก็ไม่คุ้ม9คะแนนไปแลกกับ3 บวก 3เป็น6ไปแลกกับ6ขาดทุน3คะแนนนอกจากจะขาดทุนแล้วยังเสียพรไปฟรีๆด้วย1ตัวนะครับผมดังนั้นนะครับน้องๆก็จะต้องเข้าใจนะครับผมนะครับวิธีการแก้นะครับถ้าหากถูกคู่ต่อสู้เดินแบบนี้ครูพงษ์จะแนะนำไว้นะครับให้เดินพรขึ้นไป2 ก้าวป้องกันแล้วเมื่อคู่ต่อสู้กินเราอย่าไปกินตอบทันทีอย่าเดินไนท์ไปกินทันทีเพราะถ้าเราเดินไนท์ไปกินทันทีจะถูกคู่ต่อสู้เดินไนท์มากินพรนะครับโจมตีควีนกับรูคและดึงคิงของเราให้ต้องไปกินเมื่อคิงเดินจะต้องไม่ได้เข้าป้อมแล้วนะครับจะเห็นว่าคิงอยู่ตรงกับบิชอปไนท์เดินไม่ได้คู่ต่อสู้ก็จะเดินจังหวะนี้ด้วยการเดินควีนมาเช็คครับเพื่อจะกินตัวนี้แล้วก็ดึงคิงเราไปฆ่าคู่ต่อสู้เดินไนท์เข้ามาโจมตีอีกบังคับเราต้องเดินไนท์มาดีเฟนส์เรียกว่าแก้เกมปวดหัวเลยนะครับเพราะว่าคิงอยู่ไม่ปลอดภัยข้อสังเกตนะครับแม้ว่าหมากฝ่ายเดินก่อนคือหมากขาวหรือหมากสีน้ำตาลจะเสียตัวใหญ่ไป1ตัวแต่ก็มีลุ้นที่จะเช็คเมทเพราะว่าดึงคิงคู่ต่อสู้มาอยู่เซนเตอร์มาอยู่ตรงกลางนะครับซึ่งคิงเป็นตัวอ่อนแอนะครับผมเพราะเดินทีละก้าวเองมาอยู่ตรงกลางแบบนี้มีสิทธิ์ถูกเช็คเมทได้เกมจะจบได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับผมดังนั้นมาดูวิธีการแก้ครูพงษ์จะให้วิธีแก้ไว้นะครับผมเริ่มต้นใหม่นะครับน้องๆมาดูใหม่
จะได้เข้าใจจะเห็นว่าถ้ารับจะเป็นนักกีฬาหมากรุกสากลนะครับฝึกความละเอียดรอบคอบนะครับผมแล้วก็ต้องมีใจรักนะครับมีความอดทนนะครับผมเพราะว่ากีฬานี้ถ้าใจไม่รักเบื่อได้นะครับผมเพราะต้องใช้ความคิดสุขุมรอบคอบความอดทนนะครับผมความไม่ใจร้อนนะครับเดินขึ้นมาชนไนท์ไปบิชอปมานะครับแล้วข้อแนะนำให้เดินบิชอปนะครับที่ถูกต้องถ้าไปเดินอย่างนี้ถูกคู่ต่อสู้ขึ้นมาโจมตีวิธีแก้ให้เราเดินพร2 ก้าวเมื่อเขากินอย่าไปกินตอบนะครับให้เดินไนท์ไปไล่บิชอปเมื่อเราไล่ถ้าหากคู่ต่อสู้หนีบิชอปเราจะได้กินตัวนี้คืนถ้าคู่ต่อสู้เช็คเราจะเดินพรตัวนี้ไล่เขากินเราจะเดินพรกินไล่บิชอปแล้วบิชอปต้องหนีนะครับเมื่อบิชอปหนีนั่นหมายความว่าเรายอมเสียพรไป1 ตัวแต่บิชอปของเราได้เปิดโล่งนะครับก็จะได้เปรียบในการขึ้นตัวหมากได้เร็วกว่าแม้ว่าจะเสียพรไป1 ตัวนี่คือวิธีแก้แต่ถ้าน้องๆไม่เคยศึกษามาก่อนแล้วแก้ไม่เป็นก็จะแพ้คู่ต่อสู้ได้นะครับผมตรงนี้ครูพงษ์ฝากเป็นเกร็ดความรู้ไว้นะครับผมต่อมาดูที่ถูกต้องของการ opening นะครับเดินหน้า Queen หน้า King ขึ้นมาครับชนไนท์มาไนท์ไปบิชอปออกมาบิชอปไปเข้าป้อมครับไนท์ไปพรป้องกันนะครับพรตัวนี้ป้องกันไม่ให้ไนท์คู่ต่อสู้เข้าไปนะครับเปิดพรตัวนี้ขึ้นให้บิชอปได้ออกเราก็ป้องกันด้วยพรตัวนี้ต่อมานะครับนำไนท์มาเข้าป้อมครับเข้าป้อมให้คิงปลอดภัยไล่หน่อยคู่ต่อสู้หนีเปิดพรมาอีกจะโจมตีบิชอปจะตายนะครับก็เดินพรทีเดียวนะครับเขาไล่ถอยนะครับนี่คือ opening คือการเปิดหมากต่อมาดูต่ออีกนิดนึงนะครับเขาไล่บิชอปดำถอยแล้วรุกมาเพื่อเตรียมถอยไนท์ตัวนี้ไปใช้งานนะครับเดินบิชอปตัวนี้ไปแลกเลยเพราะว่าบิชอปตัวนี้ดีมากยิงมาที่คิงนะครับตรงนี้คู่ต่อสู้จะกินแลกไหมนะครับถ้ากินแลกเราก็ใช้พรขึ้นไปกินนะครับใช้พรขึ้นไปกินรุกตัวนี้ได้คลองนะครับได้เปิดนะครับก็ไนท์ถอยนะครับตัวหมากเท่ากันเลยนะครับผมบวกลบคูณหารกันให้ดีๆในการแลกตัวหมากการแลกตัวหมากก็จะต้องแลกตัวหมากคะแนนเท่ากันแลกก็จะสูสีถ้าอยากได้เปรียบคู่ต่อสู้นำคะแนนน้อยๆไปแลกหมากคะแนนเยอะๆก็จะได้กำไรได้เปรียบตัวหมากนะครับอย่าใช้คะแนนเยอะๆไปกินแลกตัวเล็กๆแล้วเสียเปรียบนะครับยกเว้นถ้านำตัวใหญ่ไปแลกหมากคู่ต่อสู้แล้วได้เช็คเมทคู่ต่อสู้เกมเราชนะแบบนั้นค่อยน่าแลกนะครับก็ฝากไว้เป็นเกร็ดความรู้เรื่อยๆนะครับนี่คือการแนะนำความรู้จากครูพงษ์นะครับ Home Chess Academy แปลเป็นภาษาไทยก็คือบ้านหมากรุกครูพงษ์นะครับสอนอยู่ในบ้านตัวเองเลยนะครับผมนะครับอาจจะนำควีนนะครับมาใช้งานในแถวนี้เราก็เดินไนท์นะครับเข้ามาควีนไปนะครับอาจจะควีนขึ้นอย่างนี้นะครับถ้าขึ้นไปตานี้อาจจะถูกไล่นะครับถ้าไล่อย่างนี้ถือว่าพลาดเพราะว่าบิชอปตัวนี้ยิงไปที่คิงนะครับพรตัวนี้เปิดไม่ได้ผูกไนท์อยู่เท่ากับควีนกินฟรีดังนั้นตรงนี้ต้องรู้ทันนะครับผมมาไล่ควีนไม่ได้นะครับให้เดินบิชอปมาป้องกันถ้าเขาแลกอย่าไปเดินพรกินนะครับเพราะไนท์ขาดเราก็ใช้ตัวนี้กินจะเห็นว่าแลกกันได้อย่างเท่ากันหมากก็เหลือคะแนนเท่ากันก็จะสูสี
มีโอกาสที่จะออกเป็นเกมเสมอภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า draw นะครับผมผลของการแข่งหมากรุกสากลก็จะมี3อย่างนะครับ win lose draw นะครับแพ้ชนะเสมอนะครับผมหมากรุกสากลก็เหมือนกีฬาทั่วๆไปนะครับผมฝากถึงน้องๆที่กำลังเริ่มฝึกเล่นด้วยนะครับผมรักจะเป็นนักกีฬาแพ้อย่าร้องไห้หรือแรกๆอาจจะเสียใจร้องไห้แต่ต่อไปถ้าไปลงแข่งเล่นให้มีความสุขตั้งใจคิดให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดผลจะเป็นอย่างไรก็ตามนั้นแพ้ในเกมนั้นเราก็ไปสู้ในเกมต่อๆไปนะครับผมอย่าร้องให้บ่อยนะครับมีความเข้มแข็งอดทนนะครับผมฝากถึงน้องๆตัวเล็กๆด้วยนะครับและรักจะเป็นนักกีฬาหมากรุกสากลจะต้องเป็นเด็กดีนะครับเป็นคนดีมีคุณธรรมมีน้ำใจนักกีฬานะครับผมห้ามทำผิดกติกาห้ามโกงนะครับผมนะครับมีสปิริตนักกีฬานะครับอย่าเอาเปรียบคู่ต่อสู้เช่นทำผิดกติกานะครับคู่ต่อสู้เผลอหยิบหมากคู่ต่อสู้ออกอะไรอย่างนี้นะครับถ้ากรรมการจับได้ท่านจะถูกปรับแพ้ทุกเกมเลยนะครับผมและเสียชื่อเสียงด้วยนะครับฝากถึงน้องๆด้วยนะครับตั้งใจเล่นเป็นนักกีฬาที่ดีเมื่อมีความตั้งใจก็จะประสบความสำเร็จนะครับผมเมื่อกี้นะครับได้กินแลกกันไปนี่คือการเปิดหมากนะครับอิตาเลียนเกมนะครับผมหรือเกียโคเปียโนนะครับผมเป็น EP ที่1ที่ครูพงษ์มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับผมหวังว่าจะสนุกสนานกับการศึกษาหมากรุกสากลกับการเรียนรู้นะครับผมฝากช่อง Home Chess Academy บ้านหมากรุกครูพงษ์ไว้ในดวงใจของทุกท่านผู้มีใจรักในกีฬาหมากรุกไทยหมากรุกสากลด้วยนะครับผมและถ้าเป็นไปได้อยากให้ติดตามหมากรุกไทยของครูพงษ์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเซียนเหนือเซียนเซียนสยบเซียนกลหมากขุนทองคำนะครับอีก4ช่องนะครับที่เป็นหมากรุกไทยนะครับอย่าลืมช่วยกันติดตามด้วยนะครับผมเพราะว่าทุกคลิปที่ครูพงษ์ทำออกมาจากใจของตนเองให้ความรู้อย่างเต็มที่นะครับผมเพื่อเกิดประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับต่อวงการหมากรุกนะครับได้แพร่หลายสืบต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าให้ความรู้ทุกท่านพอหอมปากหอมคอนะครับไว้กลับมาพบกันกับครูพงษ์ใหม่ใน EP ที่2นะครับจะมาแนะนำใน Opening รุยโลเปสกันบ้างนะครับว่าจะมีหน้าตาอย่างไรนะครับผมหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้มารับชมกันนะครับและถ้ายังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ก็ฝากกดด้วยนะครับผมและเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับผมวันนี้หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับกีฬาหมากรุกสากลนะครับรักษาสุขภาพตนเองให้แข็งแรงดูแลป้องกันตัวเองจากโควิด -19 นะครับผมสวมใส่หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าอยู่บ้านถ้าไม่ได้ไปไหนนะครับก็ศึกษาหมากรุกนะครับผมจาก YouTube นะครับหรืออ่านหนังสือเรียนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ